15 กันยายน 2561 นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่หมู่ 7 ตำบลกลางแดด อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ก็ท่านผู้ใหญ่วิโรจน์ ป่านแก้วได้ใช้งบของโครงการไทยนิยมยั่งยืนนะคะ มาจัดทำธนาคารน้ำใต้ดินระบบปิดทั้งหมด 47 บ่อค่ะ เพื่อเป็นการเก็บน้ำต้นทางนะคะ ไม่ให้ไหลหลากไปท่วมพี่น้องประชาชนที่อยู่ด้านล่างนะคะค่ะท่านจะเห็นว่าน้ำเนี่ยลงไปสู่ธนาคารน้ำใต้ดินนะคะ ก็จะไหลจากที่สูงมาสู่ที่ต่ำแบบนี้นะคะ เป็นการแก้ไขปัญหาที่ยั่งยืนค่ะหมู่ 7 จะทำไว้ทั้งหมด 47 บ่อนะคะ เป็นการเก็บน้ำต้นทางไม่ให้ไหลไปกลางทางแล้วก็ปลายทางให้ไปเกิดปัญหานะคะ เมื่อน้ำลงสู่ใต้ดินน้ำมีที่อยู่น้ำก็ไม่สะสมนะคะ เมื่อน้ำไม่สะสมก็ไม่เกิดปัญหาท่วมไหลหลากค่ะนำไปทำได้นะคะพี่น้องทำกันเยอะๆค่ะ